สวัสดีครับพบกับผมครูอาร์มอิสราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพามาดูการบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ